คือลบสตอรี่ที่เคยลงไว้นะครับ เปิดแอปขึ้นมา ไปที่สามขีดเพื่อเข้าหน้าโปรไฟล์ กดเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ ไปที่สามจุด เลื่อนหาคำว่าคลัง กดเข้าไปเลย คลังสตอรี่ สตอรี่ที่เคยลงไว้จะโชว์ในหน้านี้ทั้งหมดเลยนะครับ เลือกอันที่ต้องการลบทิ้ง กดเลือกเลย กดไปที่สามจุดมุมขวาบน กดลบได้เลย เป็นอันเสร็จ